สงครามที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นแผนการที่เขาวางมาตั้งนานแล้วอยู่บนกระดาษอยู่ในกระดานอยู่บนโต๊ะคุยกันมาเป็นหลาย10 ปีแล้วแหละแต่ถ้าถามว่าโอ๊ยถ้าไหนๆอยากจะครองโลกขนาดเนี้ยครองโลกแบบไม่ต้องมีสงครามอะทำได้ไหมเอาจริงตามทฤษฎีแล้วมันทำได้อยู่นะแต่ทรายไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระหว่างครองโลกแบบให้มันมีสงครามกับครองโลกแบบไม่มีสงครามเลยอะไรมันจะแย่สำหรับเรามากกว่ากันเพราะทฤษฎีของการครองโลกแบบไม่มีสงครามเนี่ยมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อสามารถครอบครองทรัพยากรได้อย่างหมดจดเด็ดขาดซึ่งทรัพยากรนั้นหมายถึงเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลเงินของทุกประเทศทั่วโลกจะต้องอยู่ในระบบเดียวกันและควบคุมได้ 2. คนประชากรทุกคนบนโลกไม่ยกเว้นแม้แต่ใครคนใดคนหนึ่งนั้นจะต้องติดตามได้และควบคุมได้แต่ทำไมรู้ป่ะแต่สิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะถ้าในโลกใบนี้เนี่ยนะมันยังมีประเทศที่แบบฉันจะแข่งอะอเมริกาอยากจะครองแต่ทำไม่ได้เพราะมีจีนไงจีนที่อยากจะ de-dollarization อยากจะไม่พึ่งดอลลาร์และจะทำการค้านอกดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอเมริกาเขาก็เลยมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องจัดการให้มันแบบหมดจดอะเพราะถ้าอะไรมันยังไม่อยู่ในระบบนายทุนที่เขาลงเงินเอาไว้เนี่ยนะมันจะถอนทุนถอนกำไรได้ไม่ค่อยสะดวกสนับสนุนข้อมูลแผนการครองโลกของช่องทราย Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายมากเลยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันนะคะบอกเลยว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงทรายยินดีต้อนรับความคิดเห็นทุกคนอยู่แล้วขอให้มันสุภาพแค่นั้นพอและที่อยากจะให้ทำมากที่สุดนะคะก็คือใช่กด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยค่ะใครกดแล้วขอบคุณมากๆเลยใครยังไม่กดให้ทีเดียวพอแล้วนะคะแล้วก็เผื่อทรายลงคลิปคราวหน้าเราจะได้เจอกันใหม่ไงดีไหมขอบคุณนะคะสวัสดีขอบคุณค่ะคลิปนี้เรามาเริ่มต้นเลยแผนการครองโลกถ้าอยากจะครองโลกแบบไม่มีสงครามเนี่ยนะมันทำได้อย่างที่บอกไปแหละว่ามันจะต้องควบคุมทรัพยากรให้ได้อย่างหมดจดเด็ดขาดนั่นก็คือควบคุมเงินและควบคุมคนซึ่งมันมีชื่อเรียกด้วยนะคะว่าสิ่งนี้เรียกว่า control grid หรือว่าเครือข่ายการควบคุมอะไรประมาณนี้นั่นแหละค่ะซึ่งถ้าจะทำสิ่งนี้ให้ได้มันจะต้องทำให้เกิดปัจจัยขึ้นมา3อย่างที่แบบจับต้องได้นะซึ่งไอ้ปัจจัย3อย่างเนี้ยเดี๋ยวจะบอกในคลิปนี้ซึ่งบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ว่ามันยังไม่มีมันมีแล้วหมดทั้ง3อย่างเนี่ยแหละเพียงแต่ว่ามันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอะทีนี้มาพูดถึงแผนการของสหรัฐอเมริกาบ้างดีกว่าสงครามที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แบบตู้ตามเนี่ยแล้วมันก็แบบไล่มาเลยเนี่ยมันอยู่ในแผนการมันอยู่ในกระดาษมันอยู่บนโต๊ะมานานแล้วจริงๆหรือเปล่าจริงๆแล้วมันอาจจะจริงก็ได้นะเพราะถ้าไม่จริงธนาคารกลางทั่วโลกจะกวาดทองเข้าคลังกันทำไมถ้ามันไม่ได้จะมีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ปะแล้วฟังข้อความนี้นะแผนการของสหรัฐอเมริกาในการใช้กองกำลังทหารในการโจมตีอิหร่านนั้นคือหมากที่อเมริกาจะต้องเก็บให้ได้เพราะถ้าเกิดว่าเก็บอิหร่านได้ปุ๊บราคาน้ำมันมีโอกาสจะพุ่งสูงขึ้นไปถึง$200สหรัฐต่อบาร์เรลและถ้าราคาน้ำมันอยู่ในระดับนั้นประเทศจีนจะยืนหยัดไม่ไหวและสหภาพยุโรปก็จะยืนหยัดไม่ไหวเช่นกันนี่ไม่ใช่คำพูดของทรายแน่นอนค่ะใครจะไปกล้าพูดขนาดนั้นแต่นี่คือคำพูดคาดการณ์ที่นักการเมืองชาวรัสเซียที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์ เซรินอฟสกี้พูดเอาไว้ตั้งแต่ปี 2013 ไปฟังเสียงกันเต็มๆค่ะ Еще они должны 7 стран арабских оккупировать, разгромить Сирию и силовым ударом разрушить Иран. Америке надо ослабить Китай. В случае удара по Ирану цены на нефть взлетают $200 за баррель. Китайская экономика не выдержит. И Евросоюз не выдержит. То есть ударом по Ирану Америка ослабляет Евросоюз и Китай. แล้วถ้าใครบอกว่าโอ้โหอันนั้นมันคำพูดฝั่งตรงข้ามสหรัฐอเมริกามากๆเลยอ่ะมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่เราลองมาฟังได้ไหมคะอดีตผู้นำสูงสุดของนาโตเวสลีย์ คลาร์ก
พูดไว้เมื่อปี 2007 นะคะเขาเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลของจอร์จ W. บุชเนี่ยนะในขณะที่กำลังโจมตีอัฟกานิสถานแล้วก็อิรักอยู่เนี่ยมันมีเปเปอร์ที่บอกว่าเป้าหมายต่อไปคืออีก7นะคะประเทศอิสลามซึ่งในจำนวนนั้นประเทศสุดท้ายที่จะต้องจัดการให้ได้คืออิหร่านฟัง So I came back to see him a few weeks later, and by that time we were bombing in Afghanistan. I said, "Are we still going to war with Iraq?" And he said, "Oh, it's worse than that." He said, he reached over on his desk, he picked up a piece of paper. He said, "I just got this down from upstairs," meaning the Secretary of Defense's office today, and he said, "This is a memo that describes how we're going to take out 7 countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran." แล้วถ้าใครติดตามช่องทราย Many Monster นะคะก็หลายๆคนจะจำได้ว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้วทรายลงคลิปนี้อิหร่านอาจจะเป็นคิวต่อไปก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์จริงๆที่อเมริกาเนี่ยแบบไปบึ้มใส่อิหร่านจริงๆใช่ไหมแล้วมันก็มีคอมเมนต์มาประมาณว่าโอ้โหช่องนี้แม่นจังแม่นอย่างกระตาเห็นขอเลขหน่อยได้ไหมหรือว่าเอาผ้าไปผูกแล้วขูดเอาได้ไหมไม่ได้ค่ะเอางี้คือต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าขอบคุณมากนะคะที่คิดว่าแบบเฮ้ยช่องทรายแม่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจแหละแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นแผนการที่เขาวางกันมานานแล้วค่ะข้อมูลเนี้ยมันไม่ได้เป็นสาธารณะก็จริงแต่มันไม่ใช่ความลับเลยนะคะแผนการในการโจมตีอิหร่านเนี่ยถ้าเกิดว่าใครติดตามนะคะคือเขาพูดถึงกันมานานมากแล้วค่ะมีหลักฐานเป็นคำพูดของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของประเทศอิสราเอลนะคะที่พูดถึงเรื่องการโจมตีอิหร่านไว้ตั้งแต่ปี 1996 จนถึงปัจจุบันจัดการไปเสร็จเรียบร้อยแล้วลองฟังดู The deadline for attaining this goal is getting extremely close. And Iran, by the way, is also outpacing Iraq in the development of ballistic missile systems that they hope will reach the eastern seaboard of the United States within 15 years. By next spring, at most, by next summer, at current enrichment rates, they will have finished. From there, it's only a few months, possibly a few weeks. The foremost sponsor of global terrorism could be weeks away from having enough enriched uranium for an entire arsenal of nuclear weapons that would place a militant Islamic terror regime weeks away from having the fissile material for an entire arsenal of nuclear bombs. If not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months, less than a year. ซึ่งเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรนี้คือมันยาวนานมันแน่นมันซับซ้อนมันกันมากเลยนะคะว่าทำไมอิสราเอลถึงต้องอยากตีอิหร่านมากขนาดนั้นซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับประเทศอิสลามอะไรใดๆในพื้นที่นั้นด้วยซึ่งแน่นอนว่าทรายขอไม่ลงรายละเอียดในคลิปนี้แล้วกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เรื่องราวความสัมพันธ์ความขัดแย้งในโซนตะวันออกกลางแล้วก็ทรายแนะนำให้ไปดูช่องนี้นะ Point of View เขาทำเอาไว้แบบแน่นมากดีจริงๆแต่ช่องเราชื่อช่องว่าสาย Money Monster เพราะฉะนั้นเราไปลงประเด็นนี้กันดีกว่าค่ะว่าความเป็นไปได้ในความรุนแรงนี้ที่มันมาจากคำว่าเงินนายทุนและการถอนทุนพร้อมกำไรซึ่งในการดูเกมนะคะเราต้องเข้าใจก่อนว่าใครคนไหนเป็นผู้เล่นที่แท้จริงในเกมกันแน่และถ้าอยากจะรู้จักผู้เล่นหรือว่า the players นะคะกลับไปดูคลิปนี้กันอีกรอบดูคลิปนี้จบก่อนแล้วค่อยไปดูซึ่งในที่นี้นะคะเราจะมีหน้าตาของตัวอย่างนายทุนเรามาดูกันค่ะว่าใครกันบ้างที่สนับสนุนเงินให้โดนัลด์ทรัมป์ให้กับรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาซึ่งบอกก่อนว่าตัวเลขที่เราจะได้เห็นอยู่ในชาร์ตเนี่ยนะคะมันเป็นแค่ตัวเลขที่เปิดเผยต่อสาธารณะแล้วก็เป็นตัวเลขแค่ปีนี้เท่านั้นแหละค่ะเรามาดูกันเลยนะคะอันดับ1คนที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับโดนัลด์ทรัมป์ทิโมธีเมโลค่ะคนนี้เนี่ยนะคะเขามีอำนาจแบบเหนืออาณาจักรการเงินเกือบทั้งหมดเลยอันดับ2คนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็คืออีลอนมัสก์ค่ะใช่ SpaceX Tesla ซึ่งมันรวมหมดนะคะตั้งแต่เจ้าแห่งเทคโนโลยี AI การทหารตั้งแต่พื้นผิวโลกยันชั้นบรรยากาศแล้วก็ทะลุออกไปนอกอวกาศเลยค่ะอันดับ3สปอนเซอร์ใหญ่ของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็คือคุณมีเรียมแอนเดอร์สันค่ะคนนี้นอกจากจะสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์จัดใหญ่แล้ว
เขาเป็นชาวอิสราเอลเกิดที่ประเทศอิสราเอลและเป็นผู้สนับสนุนหลักของอิสราเอลผู้สนับสนุนหลักของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแล้วก็ใช่อิสราเอลฝ่ายขวานั่นแหละค่ะซึ่งมิเรียมแอนเดอร์สันนะคะยังเป็นผู้สนับสนุนอิสราเอลที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกของอิสราเอลเลยอันดับ 9 สปอนเซอร์คนนี้ชื่อว่าโรเบิร์ต บิเกโลค่ะเป็น CEO ของ Bigelow Aerospace นะคะเป็นบริษัทเทคโนโลยีอวกาศซึ่งไม่ได้ผลิตอาวุธอะไรโดยตรงขนาดนี้หรอกนะคะแต่ว่าเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่ใช้ทางด้านการทหาร Defense ความมั่นคงก็ใช้ในสงครามนั่นแหละค่ะอันดับ 10 ที่จะพูดถึงก็คือเคนซี่ วอร์เรนfounder ของ Energy Transfer ค่ะก็คือท่อส่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาเธอคิดดูนะตอนนี้ช่องแคบฮอร์มุสถูกปิดคนเดือดร้อนกันทั้งโลกแต่ Energy Transfer ในอเมริกาเขาจะไม่เดือดร้อนนะคะเพราะว่าเงินจากฮอร์มุสมันย้ายมันลงที่ Energy Transfer ที่เป็นคนขนส่งน้ำมันของทุกบริษัทในสหรัฐอเมริกาอีกทีและจะพูดถึงสปอนเซอร์อันดับที่ 16 นะคะก็คือ Paul Singer ประธาน Elliott Investment Management ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งใน hedge fund ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกแล้วถ้าเกิดว่าไปเปิดพอร์ตของ Elliott Investment Management ดูนะคะเราก็จะพบว่าพอร์ตขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีทั้งเทคโนโลยีการเงินและ Defense การกลาโหมค่ะทีนี้เราจะมองเห็นกันแล้วนะคะว่าดูสรุปในชาร์ตนี้อีกทีหนึ่งว่าอุตสาหกรรมนายทุนนะมาจากอุตสาหกรรมไหนบ้างที่สนับสนุนรัฐบาลสหรัฐอเมริกาซึ่งมันก็ชัดเจนมากครบองค์ค่ะตั้งแต่เทคอาวุธทหารพลังงานการเงินผู้สนับสนุนจากอิสราเอลซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวเลขที่เห็นเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขที่ออกสื่อได้แค่นั้นซึ่งความร่วมมือแล้วก็ผลประโยชน์อะไรใดๆเนี่ยนะคะมันมีการตกลงมันมีการพูดคุยมันมีการวางแผนกันเอาไว้แล้วแน่นอนแหละค่ะใครจะไปคิดหรือใครอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ช่องแคบฮอร์มุสถูกปิดมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่สหรัฐอเมริกาเขียนขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะทั้งโลกเดือดร้อนกันไปหมดแล้วค่ะเพราะปริมาณการส่งออกน้ำมันจากตะวันออกกลางผ่านช่องแคบฮอร์มุสจากที่ปกติวันนึงอยู่ที่80 ล้านบาร์เรลต่อวันตอนนี้เหลือ0แล้วนะราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยตั้งแต่วันที่เกิดเหตุมันเคยวิ่งขึ้นไปแตะ$80สหรัฐต่อบาร์เรลเรียบร้อยและทุกคนก็เสียวไส้มากๆว่ามันอาจจะทะลุ$100สหรัฐต่อบาร์เรลไหมตลาดหุ้นทั้งโลกล่วงแหลกคือประเทศไหนนำเข้าน้ำมันเยอะเป็นพิเศษก็คือจะแหลกกว่าคนอื่นเรียกว่าเดือดร้อนกันหมดแบบไม่ทิ้งใครไว้ให้เหงาจริงๆนะคะเพราะว่าความเสี่ยงด้านพลังงานนี่ถือเป็นความเสี่ยงระดับต้นๆของทุกประเทศแล้วมันไม่ใช่แค่ประเทศทั่วโลกอะไรอย่างนี้หรอกนะคะไม่ใช่แค่เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบหรอกนะคะที่เจ็บปวดตอนนี้แม้กระทั่งประเทศอิหร่านเองที่เป็นคนปิดช่องแคบฮอร์มุสถามว่าเขาไม่เจ็บหรอเขาขายน้ำมันไม่ได้เขาไม่ได้เงินแล้วเขาก็ต้องเอาเงินไปใช้ทำสงครามด้วยมันก็เจ็บเหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่ถามว่าเดือดร้อนกันทั้งโลกจริงเหรอก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละค่ะว่าไม่จริงความหายนะของคนนึงเนี่ยมันเป็นลาภของอีกคนนึงได้เสมอแหละและสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ว่าใครจะเจ็บหรือใครจะพังเศรษฐกิจใครจะความเสี่ยงขนาดไหนแต่สิ่งที่อเมริกาคิดก็คือความเจ็บปวดของอิหร่านและจีนพร้อมๆกันตอนนี้คือ benefit แล้วแหละของสหรัฐอเมริกาเพราะหน้าที่นี้นะมันทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมันทำให้มีบางประเทศเริ่มจะต้องคิดพิจารณาแล้วนะคะว่าถ้าซื้อน้ำมันจากตะวันออกกลางไม่ได้นานเกินไปนานเกินกว่าที่มีน้ำมันสำรองเหลือในประเทศจะต้องทำยังไงสงสัยจะต้องพึ่งอเมริกากันแล้วล่ะอเมริกาสามารถทำให้ความคิดนี้เริ่มเกิดขึ้นในไอเดียของประเทศต่างๆได้แล้วนะคะแล้วบริษัทที่ได้รับผลประโยชน์จากสิ่งนี้คือใครบ้างก็ได้แก่ Exxon Mobil ค่ะหุ้นขึ้น Chevron ค่ะConocoPhillips ค่ะบริษัทน้ำมันนะคะวันที่ปิดฮอร์มุสเนี่ยหุ้นดีดทุกตัวเรียกว่าดีดไปตามราคาน้ำมันโลกเลยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาน้ำมันโลกพุ่งสูงขึ้นนะถามว่าต้นทุนของบริษัทพวกนี้ขึ้นไหมไม่ขึ้นทุกคนผลิตด้วยต้นทุนเท่าเดิมแต่ราคาขายสูงขึ้นตามราคาน้ำมันโลกได้เลยจ้ะกำไรเนาะๆใช่ไหมและอย่างที่บอกแหละมันทำให้มีคนเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ายังอยากได้พลังงานแต่ว่าซื้อจากตะวันออกกลางไม่ได้เราคงจะต้องกลับไปพึ่งพาสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าสิ่งนี้มันคือคำตอบนะคะเกี่ยวกับเรื่อง Net
Network Proof of Weapon ของสหรัฐอเมริกาว่ามันยังใช้ได้ผลอยู่จริงไหมเราก็เห็นแล้วนะคะว่าสิ่งนี้แปลว่าปืนของสหรัฐอเมริกายังสามารถควบคุมซัพพลายน้ำมันของทั้งโลกได้และสิ่งนี้มันไม่ได้เรียกว่าชัยชนะทางด้านการค้านะคะมันคือชัยชนะเชิงกลยุทธ์และอีกอย่างหนึ่งนะที่จะบอกคือการที่ราคาน้ำมันขึ้นอ่ะมันมีผลโดยตรงกับเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยเพราะอะไรไปดูชาร์ตราคาน้ำมันดิทุกๆครั้งที่ดูชาร์ตราคาน้ำมันเราก็จะอ่านค่าชาร์ตเป็นกี่ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลถูกปะใช่เพราะว่าราคาน้ำมันมันก็ยังเทียบกับดอลลาร์สหรัฐอยู่เลยแล้วถ้าเกิดว่าน้ำมันแพงขึ้นแต่ว่าซัพพลายลดลงความต้องการปริมาณน้ำมันมันเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่คนจะต้องการเพิ่มมากขึ้นตามก็คือดอลลาร์สหรัฐค่ะเพราะฉะนั้นน้ำมันราคาสูงขึ้นความต้องการเพิ่มขึ้นดอลลาร์สหรัฐหรือค่า DXY มันก็เลยแข็งขึ้นด้วยค่ะจะเห็นว่าอย่างเราคนไทยเนาะก็จะเห็นข่าวโอ้โหเงินบาทอ่อนตัวแบบดีดขึ้นมาเลยนั่นแหละค่ะก็เพราะว่าดอลลาร์มันแข็งขึ้นแล้วก็มีคนสงสัยว่าถ้าทั้งหมดอะมันเป็นแผนการที่วางกันมาอยู่แล้วคิดกันมาอยู่แล้วทุกคนตกลงกันแล้วหรือว่าสงครามที่เรากำลังเห็นอยู่ในโลกใบนี้มันคือการละครเหรอ no มันไม่ใช่การละครหรอกมันก็เรื่องจริงนั่นแหละมันเรียกว่าการโฆษณาดีกว่าแบบยังไงดีอะTVC พื้นที่สื่อเด็ดๆโชว์เครื่องบินโชว์โดรนขีปนาวุธออกตัวแรงโจมตีแม่นยำสเปคแน่นเบอร์ไหนอนุภาพทำลายล้างรุนแรงไหมใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยอะไรบ้างนี่คือการโฆษณาฟรีมีคนดูทั่วโลกแบบไม่ต้องจ่ายค่าสื่อเลยอะแล้วทำไมรู้ไหมไอ้ product ทั้งหมดนี้นะที่พูดมาอาวุธสงครามอะถ้าในภาวะปกติต่อให้มีเงินก็ตามเหอะมันซื้อพื้นที่สื่อมาทำโฆษณาแบบนี้ก็ไม่ได้ค่ะวิธีเดียวที่จะทำได้ก็คือจัดนิทรรศการแสดงสินค้าที่เรียกว่าสงครามขึ้นมานั่นแหละซึ่งช่วงนี้นะมันก็มี product ดีๆอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนก็ดูฮิตกันมากเลยก็คงใช้งานได้ดีจริงนะเขาเรียกว่า AI warfare ใช้ AI วางแผนกลยุทธ์ในการรบอะไรแบบนี้ซึ่งมีบริษัทหนึ่งนะ Anthropic ซึ่งเป็นคนเจ้าของที่ทำคลอดออกมาเขาปฏิเสธแบบว่าการร่วมมือทางด้านการทหารกับรัฐบาลสหรัฐอเมริการัฐบาลสหรัฐแบนเลยนะจ๊ะบอกว่าเธอจะกลายเป็นความเสี่ยงของ supply chain เพราะฉะนั้นห้ามใช้เลยช่วงนี้และทันใดนั้นค่ะก็มี OpenAI ที่เคยบอกว่าเราจะทำเพื่อมนุษยชาติเข้ามาเลยเดี๋ยวแซมช่วยทำเองนะคุณลุงโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะที่จะมีการสามารถโฆษณา Product เกี่ยวกับ AI ทางด้านการสงครามได้ดีเลยทีเดียวล่ะอิหร่านเขาเห็นแบบนี้นะเขาก็รู้ว่าแบบใช้ AI วางแผนสงครามดีจังเลยเนาะอิหร่านบอกไม่ชอบก็เลยไปบอมใส่ Data Center AWS ของ Amazon ซะเลยซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เหมือนกันนะที่ Data Center เป็นเป้าโจมตีทางการทหารเพราะปกติแล้วอะไรแบบเนี้ยประมาณ Data Center เนี่ยมันน่าจะโดนโจมตีโดยการเงินหรือไม่ก็แบบนักแฮกอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยเห็นโดนระเบิดเรียกว่าอเมริกาใช้ AI วางแผนรบอิหร่านก็ใช้ระเบิดระงับเซิร์ฟเวอร์ไปเลยพูดมาถึงตรงนี้หลายคนก็ยังมีคำถามคือตังหงิดมาตั้งแต่เมื่อกี้อยากจะเถียงซ้ายตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแหละว่าเฮ้ยไม่จริงเลยนะมาบอกว่าทุกประเทศทั่วโลกเดือดร้อนมีแต่อเมริกาที่ไม่เดือดร้อนจากการเกิดสงครามนี้อ่ะจริงๆอเมริกาเขาก็เสียหายเหมือนกันนะวันที่เกิดสงครามขึ้นน่ะเอาจริงตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามันก็ติดลบเหมือนกันนะและที่สำคัญอ่ะอเมริกาเป็นคนเริ่มต้นสงครามอ่ะเพนทากอนเขาประเมินออกมาเลยนะว่าค่าใช้จ่ายที่สหรัฐอเมริกาจะต้องใช้สำหรับการทำสงครามครั้งนี้สูงกว่า$200 ล้านสหรัฐอีกนะเอามาโยนในสงครามทำไมก็ไม่รู้ตั้งแต่แรกถามว่าสหรัฐเอาเงินตรงไหนมาทำสงครามงบประมาณรัฐบาลก็ติดลบอยู่แล้วแบบ 6% นิดๆแปลว่าถ้าสงครามยืดเยื้อนะสหรัฐอเมริกาก็ต้องกู้เพิ่มคือออกพันธบัตรเพิ่มใช่ปะถ้าออกพันธบัตรเพิ่มก็แปลว่าพันธบัตรเนี่ยเมื่อซัพพลายมันเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่ดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้นแล้วตลาดพันธบัตรมันก็อาจจะพังทลายแล้วงบประมาณรัฐบาลสหรัฐอเมริกามันก็จะติดลบลงไปมากกว่านี้อีกเพื่อที่จะหาทุนมาทำสงครามให้ได้นี่ไงไหนบอกสหรัฐไม่เสียหาย
เสียหายถ้างั้นก็พูดเลยก็ใช่ก็เสียหายอย่างที่บอกไปนั่นแหละเรื่องการเงินการทำสงครามยังไงมันก็เสียหายอยู่แล้วแล้วพอมาคิดนะเอาจริงสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเคยยอมขาดทุนเหรอยิ่งมาสมัยโดนัลด์ทรัมป์ไม่ยอมขาดทุนแน่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเสียหายไปนั่นน่ะเขาอยากได้อะไรคืนซึ่งมันก็น่าจะต้องคุ้มมากๆเลยไหมทีนี้เราจะกลับไปที่หัวข้อเรื่องที่เราปัดกันเอาไว้ก็คือวิธีการครองโลกแบบไม่ต้องมีสงครามที่จะต้องควบคุมทรัพยากรให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและสร้างสิ่งที่เรียกว่า control grid เครือข่ายการควบคุมขึ้นมาซึ่งไอ้ control grid เนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วย3อย่างที่จับต้องได้ใช่ไหมที่ทรายบอกไป 1. เงินที่ควบคุมได้หมายถึงดิจิตอลมันนี่ค่ะจะเป็นพวก CBDC หรือว่า Asset Token อะไรแบบนี้อย่างที่ 2 คือคนจะต้องสามารถควบคุมคนได้แล้วไม่ใช่แค่คนกลุ่มหนึ่งหรือคนกลุ่มใหญ่แต่จะต้องเป็นคนทั้งโลกสิ่งนี้ทรายกำลังพูดถึง Digital ID ค่ะซึ่งไอ้ Digital ID เนี่ยนะหลักๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ควบคุมชีวิตคนได้มันก็จะต้องลิงก์กับเงินคือจะต้องกลับไปลิงก์กับ Digital Money ส่วนรายละเอียดว่ามันทำยังไงน่ากลัวแค่ไหนทรายมีเล่ารายละเอียดเอาไว้ในคลิปนี้นะคะ Digital ID พันธนาการดิจิทัลและปัจจัยที่3ก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้ข้อ1และข้อ2มาทำงานได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นกล้อง AI Data Center ดาวเทียมอะไรเชื่อมต่อไร้สายเชื่อมต่อความเร็วสูงอะไรแบบนี้นี่คือ3อย่างซึ่งถ้ามีครบแบบสมบูรณ์ครองโลกได้เลยแบบไม่ต้องมีสงครามแล้วนายทุนลงเงินมาก็สามารถที่จะแบบเก็บเกี่ยวต้นทุนกันได้แบบง่ายๆสบายๆเพราะทุกอย่างควบคุมได้หมดเลยถามว่าอเมริกาอยากได้สิ่งนี้ไหมอเมริกาคงจะอยากได้สิ่งนี้มากๆเลยล่ะค่ะแต่ว่ามันทำไม่ได้ไงคะตราบใดที่จะยังมีจีนอยู่เพราะฉะนั้นจุดประสงค์อันดับ1ของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะถึงแม้ว่าจะทำสงครามกับประเทศใดๆยังไม่ได้เอาระเบิดไปลงจีนก็ตามจุดประสงค์อันดับ1ของอเมริกาก็ยังเป็นความต้องการที่ทำให้จีนสูญเสียความมั่นคงในการเติบโตทางเศรษฐกิจให้ได้เพราะจีนแตกแถวในความหมายของสหรัฐอเมริกาตัดเกินไปซึ่งอิหร่านคือหนึ่งในกำลังสำคัญที่สหรัฐอเมริกาจะต้องตัดให้ขาดจากจีนให้ได้เพราะอิหร่านคือแหล่งพลังงานราคาถูกขนาดใหญ่ที่สุดของจีนเหมือนกันกับที่สหรัฐอเมริกาตัดเวเนซุเอลาแหล่งน้ำมันราคาถูกของจีนไปแล้วก็ได้ตัดแหล่งแร่เงินแร่เอิร์ธแร่อะไรก็ตามราคาถูกที่มาจากลาตินอเมริกากับจีนไปเช่นกันค่ะถ้างั้นคงมีคนสงสัยว่าแล้วทำไมอเมริกาไม่ชอบจีนขนาดนั้นมัวแต่ไปตีล้อมประเทศอื่นทำไมไม่ตีจีนให้มันจบไปเลยก็จีนใหญ่จริงๆนะและอีกอย่างหนึ่งคือจีนเขามีนิวเคลียร์เยอะพอสมควรเรียกว่าเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจนิวเคลียร์ก็ได้เพราะฉะนั้นการโจมตีจีนสุ่ม4สุ่ม5เสี่ยงเกินซึ่งในระหว่างที่โลกนี้กำลังเกิดสงครามความรุนแรงอะไรใดๆขึ้นนะคะฝ่ายการเงินของโลกเนี่ยเขาก็มีความพยายามในการผลักดันสิ่งที่เขาต้องการต่อไปแล้วซึ่งก็คือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิด control grid ก็คือการทำ digital money ค่ะอย่างที่ Larry Fink นะคะผู้จัดการกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง BlackRock เขาพูดออกมาพูดหลายครั้งแล้วค่ะว่าเขาต้องการให้ asset ในโลกใบนี้สินทรัพย์ทั้งหมดในโลกใบนี้เนี่ยนะเอามาทำเป็นโทเค็นให้หมดเลยเพราะว่ามันจะง่ายต่อการลงทุนอะไรใดๆไม่ใช่หรอกมันจะง่ายต่อการควบคุมของเขานั่นแหละค่ะแล้วในยุคถัดจากนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดว่าสงครามรอบนี้มันสิ้นสุดเรียบร้อยแล้วนะถ้ามันได้เรียบร้อยนะเราก็อาจจะได้เห็นผู้คนเริ่ม enjoy กับความสะดวกสบาย Digital ID ซึ่งบอกเลยว่ามันทยอยมาทีละประเทศก็ใกล้เรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละ